สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Fighting Fit ชลบุรีนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้ทำการสั่งลวดบอนไซนะครับมาจาก Lazada นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะดีไหมนะครับเพราะว่ามันต้นไม้ของผมเนี่ยมันมีกิ่งเล็กๆเยอะนะครับเดี๋ยวจำเป็นต้องใช้ลวดเล็กนะครับไปดูกันครับอันนี้นะครับก็จะเป็นหีบห่อที่เขาส่งมานะครับส่งมาจากแฟลตนะครับของมาถึงเร็วมากนะครับนี่นะครับลวดนี่ก็จะมีบอกนะครับผลิตที่ประเทศจีนนะครับขนาด 1.5 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนัก 1,000 กรัมนะครับน้ำหนักพิกัดประมาณแล้วเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ1กิโลพอดีนะครับเดี๋ยวลองดูครับว่ามันจะใช้ได้ดีหรือเปล่านะครับนี่ครับในการแพ็คของเขาเนี่ยเขาจะเอาม้วนใหญ่นะครับมาพันให้เป็นม้วนเล็กกดให้รวมกันให้มีขนาดเล็กลงให้เส้นวงให้เส้นรอบวงมีขนาดเล็กลงไม่แข็งมากครับอันนี้ขนาดที่ผมสั่งมาเนี่ย 1.5 นะครับจะใช้พันอันนี้ไม่มีลวดจะใช้นะครับก็เลยนี่นะครับก็เลยเอาอันนี้พันไว้ก่อน 1.5 แต่ว่ามีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับของเดิมผมเคยสั่งมาไม่แน่ใจว่าผมสั่ง2มิลมาหรือเปล่านะครับขนาดต่างกันอยู่นิดนึงนะครับใช้ได้อยู่ครับลวดไม่แข็งมากครับลวดไม่แข็งเลยเหมาะกับกิ่งเล็กๆพอดีเลยครับโอเคเสร็จเป็น1ต้นนะครับอันนี้เราจะพันประคองกิ่ง2กิ่งนี้
จะทำการพันกิ่งใหญ่ก่อนนะครับ โอเคครับ
โอเคครับคลิปนี้นะครับลวดที่ผมสั่งมาเนี่ยก็คุณภาพก็ถือว่าใช้ได้นะครับนิ่มดีนะครับแล้วก็สามารถดัดเข้ากับกิ่งเล็กๆเนี่ยได้ดีนะครับมันก็ไม่แข็งมากเกินไปแล้วก็ไม่นิ่มมากเกินไปนะครับเหมาะสำหรับกิ่งเล็กๆเพื่อเราจะทำเลี้ยงกิ่งต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจสินค้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ใครสนใจก็ไปกดสั่งได้นะครับจากร้านค้าใน Lazada นะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ